สวัสดีครับผมได้แล้วนู่นไปแล้วได้แล้ว1 แต้มอันนี้ครับผมได้สวยๆครับผมเก็บปลาแต้มครับไม่รู้กินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมมันครับผมได้แต้มครับผมมันผมไม่ได้ถ่ายครับแต้มนี้ผมนึกว่าผมถ่ายครับผมฟันดีได้สวยๆครับผมมันยอดเลยครับขอมือครับผม
ญ่มากเลยเยี่ยมเดี๋ยวผมยอดเยี่ยมหมานครับผมเก็บปลาก่อนครับครับเก็บรดน้ำนี่ครับมันครับผมปลานิลครับเก็บปลาก่อนครับครับวิ่งตัวครับตัวนี้ไม่อยู่ดึงคันกระดกเลยครับคันนี้โอ้ไม่อยู่ครับผมเสียดายครับมัวแต่เอาคันนี้อยู่ครับกินพร้อมกัน2 คันคันกระดกเลยโอ้กินเอาไม่ทันครับผมอันนั้นก็กินคันนี้ก็กินพดไม่ได้แต้มเล่นกินพร้อมกันอย่างนี้แน่นอนดึงแล้วคันโกงคันกระหลุดเลยครับคันกระดกเลยวันนี้ผมขอเก็บเบ็ดกันครับผมผมว่าจะขอเก็บเบ็ดครับกินละ1 ตัวครับ1 แต้มเก็บปลากันครับเป็นโอกาสเก็บเบ็ดนะครับ4 โมงแล้ว
ครับเก็บเบ็ดก็กินเรื่อยๆครับผมประมาณครับผมนี่ครับปลานิ่งครับผมเหยื่อไส้เดือนครับผมใช้2 ตะขอครับผมได้ปะ ได้อยู่ครับ ลิ้นเหรอ อันนี้ ตัวใหญ่ไหมตึ้งไม่ค่อยใหญ่มาก กำลัง ทอด ทอด
ดักไอ้โง่ งงตรงนี้ผมก็เคยดัก ติดไหม ติดทีสองทีกับบาง มันก็หนาบางก็นาทีกระทิง10 กิโลยกไม่ขึ้นก่อนผมดักอย่างเงี้ยแล้วก็โทรให้พวกมายิง เพราะมันจะลอยไงมันเลาะด่างไงเช้าอะประมาณ7 โลนิน100 บาทเลย ดูผลงานของปลาครับวันนี้จะได้กี่แต้มครับผม ไปดูครับน้องกลุ่มดูปลาครับผมใช้สวยๆฝ่ามือ มันหมานะพอได้ทอดทำตรงกล้องฮะผลงานวันนี้ใช่ครับ ผู้หญิงก็มี คือยา ผู้ห ต ญิ ก งก็ ปลา เห็นอยู่เขาชอบตกอยู่ ครับตกเขาตกไปตกเขื่อน เขาชอบตกเขื่อนไอเราไม่ค่อยถนัด แต่ชอบดูชอบอะไรคุยกับเขาอย่างเงี้ยตกอะแต่เราไม่ค่อยถนัดมันชอบถนัดลงน้ำเลยไงมุดอย่างเงี้ยได้ผมเคยลงไอ้โง่เนี่ยไอ้โง่ตัว เสือครับผม ไอ้โง่ลงไปเนี่ยพอเลาะยังไม่ทันเลาะเนี่ยเดินมาเงี้ยตกใจเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันปลาหรืออะไรกันแน่ วิ่งลู่เลยอ่ะวิ่งอยู่ในไอ้โง่อ่ะ ตัวอะไร ชะโดดิตัว อ๋อ 9 โลอ่ะ เนี่ยอยู่ในเนี่ยตัว ชะโดเหรอ ครับ 9 โลอ่ะตัวงอ่ะ อืม ไม่ใช่น้อยอ่ะวิ่งแบบโหวันเลยอ่ะ กัดปลาเหลือแต่หัว เหรอ ขาด แสดงว่าตัวใหญ่ หมายของธรรมชาติครับผม เฮ้ยครับ ครับผมมาเข้ามาคุยด้วยครับผมประมาณครับนี่ครับผมก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจผมมาตลอดครับผมครับผมครับปลาให้สวยๆครับผมมันๆครับแค่นี้ครับผมครับผมแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับปลาที่ได้มาวันนี้ทำแบะใส่ตู้เย็นไว้ครับ ก็วันนี้ผมจะไปทำงานครับทำอะไรกินไม่ทันแล้วครับเนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ครับครับสวยๆนี่ครับตัวสวยๆงามๆมากเลยครับนี่ครับ มันครับทำเสร็จแล้วครับตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมครับผมแค่นี้ครับผมจะใส่ถุงแช่เย็นไว้